นะสันทชาดกว่าด้วยเหตุที่ทำจิตให้เดือดร้อนพระไตรปิฎกอัตถกถาชนะสันทชาดกพระศาสดาเมื่อประทับอยู่ณพระเชตวันมหาวิหารมีพุทธประสงค์จะประทานโอวาทแก่พระเจ้าโกศลตรัสพระธรรมเทศนานี้มีคำเริ่มต้นว่าทัสสะกลังมานิฐานานิดังนี้ความพิสดารว่าในกาลครั้งหนึ่งพระเจ้าโกศลทรงมัวเมาด้วยอิสริยยศหมกมุ่นอยู่ในความสุขที่เกิดแต่กิเลสไม่ปรารถนาจะตัดสินคดีแม้การบำรุงพระพุทธเจ้าก็ทรงลืมเสียวันหนึ่งพระองค์ทรงระลึกถึงพระทศพลทรงดำริว่าจักถวายบังคมพระศาสดาพอเสวยพระกยาหารเช้าแล้วเสด็จขึ้นพระราชยานไกลพระวิหารถวายบังคมพระศาสดาแล้วประทับนั่งลำดับนั้นพระศาสดาตรัสกับพระราชาว่ามหาบพิตรนานมาแล้วพระองค์ไม่ได้เสด็จมาเพราะเหตุไรพระเจ้าโกศลทูลว่าข้าพระองค์มีราชกิจมากพระเจ้าข้าไม่มีโอกาสที่จะมาเฝ้าพระองค์ตรัสว่ามหาบพิตรเมื่อพระพุทธเจ้าผู้สัพพัญญูผู้ให้โอวาทเช่นเราอยู่ในวิหารที่ใกล้ไม่ควรที่พระองค์จะประมาทวิสัยของพระราชาต้องไม่ประมาทในราชกิจทั้งหลายดำรงพระองค์เสมอด้วยมารดาบิดาของชาวแว่นแคว้นและอคติเสียของราชสมบัติโดยทศพิธราชธรรมจึงจะควรเพราะเมื่อพระราชาประพฤติธรรมแม้บริษัทของพระองค์ก็ประพฤติธรรมข้อที่เหมือนเราตถาคตสั่งสอนอยู่พระองค์ครองราชสมบัติโดยธรรมนั้นไม่น่าอัศจรรย์โบราณกับบัณฑิตทั้งหลายแม้ไม่มีอาจารย์สั่งสอนก็ยังตั้งอยู่ในสุจริตธรรม3 ประการแสดงธรรมแก่มหาชนตามความรู้ของตนพาบริษัทไปสวรรค์ได้พระเจ้าโกศลทูลอาราธนาให้ตัดเรื่องราวพระพุทธองค์ทรงนำอดีตนิทานมาตัดเล่าดังต่อไปนี้ในอดีตการเมื่อพระเจ้าพรหมทัตเสวยราชสมบัติอยู่ในพระนครพาราณสีพระโพธิสัตว์เกิดในพระครรภ์ของพระอัครมเหสีพระเจ้าพรหมทัตพระญาติทั้งหลายได้ถวายพระนามว่าชนะสันทกุมารเมื่อพระโพธิสัตว์เจริญวัยเรียนศิลปวิทยาจากเมืองตากศิลากลับมาแล้วพระราชามีรับสั่งให้ชำระเรือนจำทั้งหมดให้สะอาดแล้วพระราชทานตำแหน่งอุปราชต่อมาเมื่อพระราชบิดาสวรรคตแล้วพระโพธิสัตว์ได้ครองราชสมบัติรับสั่งให้สร้างโรงทาน6 แห่งคือที่ประตูพระนครทั้ง4 ด้านที่กลางพระนครและที่ประตูพระราชวังบริจาคพระราชทรัพย์วันละ600,000ทรงบำเพ็ญมหาทานจนลือกระชอนไปทั่วชมพูทวีปรับสั่งให้เปิดเรือนจำไว้เป็นนิจให้เคาะระฆังเปล่าร้องมาฟังธรรมทรงสงเคราะห์ลูกด้วยสังฆาวัตถุ4รักษาศีล5อยู่จำอุโบสถครองราชสมบัติโดยธรรมบางครั้งบางคราวก็ให้ชาวแว่นแคว้นมาประชุมกันแล้วแสดงธรรมว่าท่านทั้งหลายจงให้ทานจงสมาทานศีลจงประพฤติธรรมจงประกอบการงานและการค้าขายโดยธรรมเมื่อเป็นเด็กจงเรียนศิลปวิทยาจงแสวงหาทรัพย์อย่าคดโกงชาวบ้าน
อย่าทำความส่อเสียดอย่าเป็นคนดุร้ายหยาบช้าจงบำรุงมารดาบิดามีความเคารพอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่ในตระกูลพระองค์ได้ทำมหาชนให้ตั้งอยู่ในสุจริตธรรมวันหนึ่งเป็นวันปณรสีอุโบสถพระโพธิสัตว์ทรงสมาทานอุโบสถศีลแล้วทรงดำริว่าเราจะแสดงธรรมแก่มหาชนเพื่อประโยชน์สุขยิ่งขึ้นให้มหาชนอยู่ด้วยความไม่ประมาทรับสั่งให้ตีกลองร้องเปล่าทั่วพระนครให้ชาวพระนครทั้งหมดตั้งต้นแต่ในพระสนมของพระองค์มาประชุมกันแล้วประทับนั่งบนบัลลังก์อันประเสริฐที่ตกแต่งไว้กลางรัตนมณฑปซึ่งประดับประดาแล้วในพระลานหลวงตรัสว่าชาวพระนครที่รักทั้งหลายเราจะแสดงธรรมที่ร้อนบ้างไม่ร้อนบ้างแก่ท่านทั้งหลายขอท่านทั้งหลายจงเป็นผู้ไม่ประมาทเงี่ยโสสดับโดยเคารพเถิดแล้วทรงแสดงธรรมพระศาสดาทรงเผยพระโอษฐ์แก้วอันอบรมแล้วด้วยอริยสัจเมื่อจะตัดเทศนานั้นโดยแจ่มแจ้งแก่พระเจ้าโกศลด้วยพระโสรเสียงอันไพเราะได้ตรัสพระคาถาเหล่านี้ว่าพระเจ้าชนะสันทะได้ตรัสอย่างนี้ว่าเหตุที่จะทำจิตให้เดือดร้อนนั้นมีอยู่10 ประการบุคคลไม่ทำเสียในการก่อนแล้วย่อมเดือดร้อนในภายหลังบุคคลเมื่อยังเป็นหนุ่มไม่ทำความพยายามยังให้ทรัพย์เกิดขึ้นครั้นแก่ลงหาทรัพย์ไม่ได้ย่อมเดือดร้อนภายหลังว่าเมื่อก่อนเราไม่ได้แสวงหาทรัพย์ไว้ศิลปะที่สมควรแก่ตนบุคคลใดไม่ได้ศึกษาไว้ในการก่อนบุคคลนั้นย่อมเดือดร้อนในภายหลังว่าเราไม่ได้ศึกษาศิลปะไว้ก่อนผู้ไม่มีศิลปะย่อมเลี้ยงชีพลำบากผู้ใดเป็นคนโกงผู้นั้นย่อมเดือดร้อนในภายหลังว่าเราเป็นคนโกงส่อเสียดกินสินบนดุร้ายหยาบคายในการก่อนผู้ใดเป็นคนฆ่าสัตว์ผู้นั้นย่อมเดือดร้อนในภายหลังว่าเราเป็นคนฆ่าสัตว์หยาบช้าทุศีลประพฤติต่ำช้าปราศจากขันติเมตตาและเอ็นดูสัตว์ในการก่อนผู้ใดคบชู้ในภรรยาผู้อื่นย่อมเดือดร้อนในภายหลังว่าหญิงที่ไม่มีใครหวงแหนมีอยู่เป็นอันมากไม่ควรที่เราจะคบภรรยาผู้อื่นเลยคนตนีย่อมเดือดร้อนในภายหลังว่าเมื่อก่อนข้าวและน้ำของเรามีอยู่มากมายเราก็ไม่ได้ให้ทานเลยผู้ไม่เลี้ยงดูมารดาบิดาย่อมเดือดร้อนในภายหลังว่าเราสามารถพอที่จะเลี้ยงดูมารดาบิดาผู้แก่เฒ่าชราได้ก็ไม่ได้เลี้ยงดูท่านผู้ไม่ได้ทำตามโอวาทบิดาย่อมเดือดร้อนในภายหลังว่าเราได้ดูหมิ่นบิดาผู้เป็นอาจารย์สั่งสอนผู้นำรถที่ต้องการทุกอย่างมาเลี้ยงดูผู้ไม่เข้าใกล้สมณพราหมณ์ย่อมเดือดร้อนในภายหลังว่าเมื่อก่อนเราไม่ได้ไปมาหาสู่สมณพราหมณ์ทั้งหลายผู้มีศีลเป็นพหูสูตรเลยผู้ใดไม่ประพฤติสุจริตธรรมไม่เข้าไปนั่งใกล้สัตบุรุษย่อมเดือดร้อนภายหลังว่าสุจริตธรรมที่ประพฤติแล้วและสัตบุรุษอันเราไปมาหาสู่แล้วย่อมเป็นความดีแต่เมื่อก่อนนี้เราไม่ได้ประพฤติสุจริตธรรมไว้เลยผู้ใดย่อมปฏิบัติเหตุเหล่านั้นโดยอุบายอันแยบคายผู้นั้นเมื่อกระทำกิจที่บุรุษควรท
ย่อมไม่เดือดร้อนใจในภายหลังเลยพระมหาสัตว์แสดงธรรมแก่มหาชนโดยทำนองนี้ทุกๆกึ่งเดือนแม้มหาชนก็ตั้งอยู่ในโอวาทของพระองค์บำเพ็ญฐานะ10ประการเหล่านั้นสมบูรณ์แล้วได้ไปสวรรค์พระศาสดาครั้นทรงนำพระธรรมเทศนานี้มาแสดงแล้วตรัสว่าดูก่อนมหาบพิตรโบราณกับบัณฑิตไม่มีอาจารย์แสดงธรรมตามความรู้ของตนพามหาชนไปสวรรค์ได้อย่างนี้แล้วทรงประชุมชาดกว่าบริษัทในครั้งนั้นได้มาเป็นพุทธบริษัทในครั้งนี้ส่วนพระเจ้าชนะสันทราชได้มาเป็นเราตถาคตชะนี้แหล